อะโฟรไดต์ของเราเนี่ยต้องบอกเลยว่าอันดับแรกนะทุกคนรู้อยู่แล้วว่าสินค้าของเราเป็นสินค้าออร์แกนิกนี่อันนี้เป็นชาร์ตสีปึ๊บให้ดูนะคะอันดับแรกนะขอบอกเลยว่าอะโฟรไดต์ของเรานะคะเป็นเครื่องสำอางนะคะออร์แกนิกรายแรกแล้วก็รายเดียวในประเทศไทยตอนนี้นะคะถามว่าทำไมถึงเป็นออร์แกนิกนะคะมาให้ความรู้ในเรื่องของออร์แกนิกกันก่อนเนาะก็คือว่าจริงๆแล้วเนี่ยถ้าใครได้สังเกตสัญลักษณ์ข้างกล่องนะคะของอะโฟรไดต์เองเดี๋ยวเนมจะมาสอนให้ดูเรื่องของสัญลักษณ์เวลาเราไปคุยกับตัวแทนจำหน่ายไม่ใช่เราไปคุยกับลูกค้านะคะจะได้บอกเขาได้บอกไปเลยว่าเรามีดียังไงหนึ่งเลยก็คือเดี๋ยวให้ดูเรื่องของสัญลักษณ์เรามีสัญลักษณ์ที่เรียกว่าวีแกนค่ะวีแกนเนี่ยเป็นสัญลักษณ์นะคะที่เป็นเซอร์ติฟิเคตที่เรียกว่าแลบไหนนะคะที่ผ่านมาตรฐานออร์แกนิกปุ๊บถึงจะได้นะคะสัญลักษณ์วีแกนนี้มาครอบครองเครื่องสำอาง 99% ในท้องตลาดใช้ลาโนลินเป็นส่วนประกอบทั้งสิ้นย้ำใช้ลาโนลินเป็นส่วนประกอบทั้งสิ้นก็เซอร์ติฟิเคตของวีแกนนะที่เราได้เพราะว่าเราเนี่ยทำเครื่องสำอางที่ไม่ผสมลาโนลินนะคะหรือที่เรียกว่าไขมันสัตว์ถามว่าทำไมเครื่องสำอางทั่วไปนะคะถึงผสมลาโนลินเพราะว่าลาโนลินเนี่ยมันเป็นไขมันสัตว์ซึ่งเรียกง่ายคือเหมือนพวกไขมันหมูนั่นแหละมันไปช่วยทำให้เหมือนกับครีมหรือว่าเครื่องสำอางมันมีปริมาณที่เยอะขึ้นไปช่วยเพิ่มปริมาณนึกออกปะดังนั้นเนี่ยข้อดีของมันไม่มีบอกเลยข้อดีของมันไม่มีมันอาจจะดีสำหรับผู้ผลิตที่รู้สึกว่าได้ปริมาณเยอะทำให้สินค้ามันขายได้เยอะนะคะแต่ว่าข้อเสียของมันเนี่ยนานับประการมากต้องถามก่อนว่าใครเคยอยู่ในภาวะแบบที่เนมเคยเป็นบ้างก็คือเดินเข้าเดินออกร้านหมอสิวอยู่ตลอดเวลาคือสิวขึ้นปุ๊บนะคะพอแบบว่าเขาเรียกนะพอเป็นสิวปุ๊บไปกดสิวไปฉีดสิวนะคะเสร็จปุ๊บก็มาทำเลเซอร์ลบรอยทำเลเซอร์ลบรอยเสร็จปุ๊บมาสักพักกลับมาใช้เครื่องสำอางปกติก็ใช้ชีวิตปกติสิวขึ้นอีกแล้วเนมเองก็เคยเป็นนะแบบนั้นเพราะเรารู้สึกว่าเฮ้ยทำไมละหมอแม่งเลี้ยงไข้หรือเปล่าวะทำไมเราต้องแบบหาหมอสิวตลอดเวลาแต่พอได้มาศึกษากันจริงๆนะคะอ่านงานวิจัยจริงๆเนี่ยพอมาเจอเครื่องสำอางออร์แกนิกปุ๊บถึงได้รู้ว่าเฮ้ยจริงๆแล้วว่าเครื่องสำอางที่เราใช้กันไม่ว่าจะเคาน์เตอร์แบรนด์หรือก็ตามเนี่ยเขาผสมพวกไขมันสัตว์แล้วมันทำให้อุดตันคือมันเกิดเป็นน้ำมันคุณนึกออกปะเหมือนอารมณ์เหมือนเอาไขมันมาทาหน้าว่างั้นเถอะมันก็จะแบบอุดตันทั้งล้างไม่ออกทั้งเกิดเป็นสิวอุดตันทั้งอะไรต่างๆนานาสารพัดไปหมดนะคะมันก็เลยทำให้เราเป็นสิววนอยู่อย่างนั้นแต่วันนะที่เนมมาใช้เครื่องสำอางออร์แกนิกของเราเองนะคุณเชื่อไหมว่าสิวไม่ขึ้น2คือโอเคอันนี้เป็นเซอร์ติฟิเคตที่ต้องบอกว่าเห็นอันนี้ไหม PB แล้วก็เป็นเครื่องหมายแบบกากบาทนั่นหมายความว่า no paraben นะคะ no paraben คืออะไรเมื่อเรามีสัญลักษณ์ no paraben ปุ๊บมันจึงมีสัญลักษณ์นี้ขึ้นมาด้วยหลังจากเปิดใช้นะคะมีอายุแค่6เดือนเท่านั้นย้ำว่า6เดือนเท่านั้นใช้ไม่หมดกรุณาทิ้งนะคะคุณเพราะว่าอะไรเพราะว่าพาราเบนเนี่ยมันเป็นสารที่เรียกว่าวัตถุกันเสียนะคะเครื่องสำอางแทบจะทุกยี่ห้อเขาใส่พาราเบนเพื่อที่จะให้มันมีอายุอยู่ได้นานๆมีใครเคยแบบว่าเปิดแบบดูข้างกล่องมาที่แบบว่ามันจะมีเครื่องสัญลักษณ์เนี้ยแล้วเห็น 24M แล้วเห็น 24M แล้วรู้สึกว่าเอายี่ห้อนี้แหละต้องใช้คืองกไงคือกะว่าแบบมันจะได้แบบอยู่แล้วคุ้มอะไรอย่างงี้ใช่ปะใช้ได้นานจริงๆแล้วแบบไม่ใช่นะคุณคือเขาใส่แบบว่าวัตถุกันเสียมาเพื่อให้มันแบบว่าไม่เสียเพราะว่าลองคิดดูนะลิปสติก1แท่งนะคะหรือว่าแป้งหรือว่าอะไรแบบปัดเชื้ออะไรก็ตามเวลาใช้หน้ามันก็มันปากมันก็เปื้อนทั้งคราบน้ำลายทั้งคราบอาหารอะไรก็ตามก็ทาโบกเข้าไปอะไรเข้าไปปุ๊บเนี่ยถ้าเขาไม่ใส่วัตถุกันเสียมันก็จะทำให้เสื่อมแล้วก็เสียเร็วแต่ว่าอะโฟรไดต์ของเรานะคะถึงแม้ว่าจะใช้ได้แค่6เดือนแต่ว่ามันดีกับสุขภาพเนาะและที่สำคัญเรานะไม่มีสารตะกั่วและสารปะหลอดแต่อย่างใดด้วยซึ่งสารตะกั่วสารปะหลอดส่วนใหญ่จะชอบใส่อยู่ในนี้ลิปสติกนั่นแหละค่ะ
ตัวของไม่มีพาราเบนมันก็เลยเชื่อมย้ำมาว่ามันก็เลยเชื่อมมากับการที่เปิดใช้แล้วเนี่ยได้6 เดือนอันนี้พูดในเรื่องของตัวของสินค้าก่อนนะคะสำหรับคนที่เคยใช้แล้วลิปสติกแล้วปากดำนะคะปากดำหรือว่าปากลอกเป็นขุยหรือบางคนนะถ้าคุณชอบทาพวกลิปแมทให้เพื่อให้มันติดทนนานๆน่ะแล้วปากมันคันยิบแบบนั่นแหละคือเขาใส่สารประหลอดคุณรู้ไหมใส่สารประหลอดเพื่อที่ทำให้มันติดทนนานยิ่งคุณใช้ลิปแมทมากขนาดไหนนะยิ่งแมทยิ่งติดทนนานยิ่งประหลอดเท่านั้นนะคะแต่ว่าลิปสติกของ Aphrodite เองค่ะเนมทำสูตรมาเนี่ยโดยเราใช้แบบว่าเป็นเคมีสกัดที่ไม่ใช่สารเคมีที่เป็นอันตรายต่อร่างกายนะคะไม่ใส่สารตะกั่วสารประหลอดดังนั้นเนี่ยมันก็เลยทำให้สินค้าของเราเนี่ยมีต้นทุนที่สูงเนาะแต่ว่าถ้าคุณได้สังเกตได้ลองใช้แล้วจะรู้ว่าเฮ้ยลิปมันติดทนนานมากแต่ว่ามันจะไม่แบบไม่รู้สึกว่าปากมันเจอหรือร้อนหรือแสบและที่สำคัญเนี่ยลิปสติกของเรายังมีวิตามินบำรุงปากนะคะช่วยให้แบบว่าปากแบบว่าไม่ดำปากแบบว่านุ่มชุ่มชื้นเป็นสีชมพูด้วยเรามีทั้งวิตามินอ e ีนะคะแล้วก็โจโจบาฮะพูดไปถึงเรื่องของตัวโนพาราเบนปุ๊บอะของเรานะเป็นออร์แกนิกปลอดภัยสูงแม้กระทั่งคุณแม่ตั้งครรภ์ใช้ได้นะคะคุณแม่ให้นมลูกใช้ได้นะคะดังนั้นเนี่ยหมดปัญหาเลยกับคำว่าการที่เป็นคุณแม่แล้วจะต้องนั่งหน้าเหี่ยๆโทรมๆไม่ใช่เครื่องหมายตัวต่อไปก็คือ dermatologically tested แปลว่าเรานะคะได้ผ่านการรับรองนะคะโดยแพทย์ผิวหนังแล้วนะคะว่าปลอดภัยแม้กระทั่งผิวบอบบางนะคะสามารถใช้ได้แต่ทั้งนี้ทั้งนั้นเนี่ยต้องบอกไว้ก่อนนะว่าไม่ได้แปลว่าคือต้องบอกของเราถึงแม้ว่าเราจะเป็นออร์แกนิกนะคะแล้วก็ผ่านการรับรองโดยแพทย์ผิวหนังแล้วแต่ไม่ได้แปลว่าจะไม่มีคนแพ้เลยนะคะมันจะมีคนบางกลุ่มที่เป็นกลุ่มที่เรียกว่าไฮโปอัลเลอร์จินิกอันเนี้ยเขาจะมีอัตราส่วนที่สามารถแพ้ได้อยู่ 2% นะคะของออร์แกนิกเพราะว่าคนกลุ่มเนี้ยคือใช้อะไรไม่ได้เลยนั่งอยู่เฉยๆก็แพ้แล้วแป้งฝุ่นก็แพ้อันนี้คือเป็นแบบเป็นกลุ่มเฉพาะที่มันทำอะไรไม่ได้จริงๆอันนี้ก็ไม่เกี่ยวเนาะแต่ว่า 98% ไม่แพ้แน่นอนการันตีนะคะโอเคกลับมาที่เครื่องหมาย HACCP ของเรานี่คือสัญลักษณ์ฮาลาลนั่นเองนะคะผ่านฮาลาลเพราะว่าอย่างที่บอกว่าไม่มีลาโนลินหรือว่าไม่มีไขมันหมูนั่นเองอันนี้เป็นกระต่ายน้อยคือเราไม่ทำการทดลองกับสัตว์นะคะ no animal test นะคะในประเทศไทยอาจจะไม่ได้ซีเรียสแต่ต่างประเทศซีเรียสมากและนี่ก็สามารถเป็นเครื่องหมายที่ต้องบอกว่าเป็นมาตรฐานคือเป็นเครื่องหมายของการรีไซเคิลแค่นั้นเองและอันนี้อยากให้คุณดูอันนี้คือพีคมากเครื่องหมายนี้นะคะคือเป็นเครื่องหมายของสัญลักษณ์ biodegradable ค่ะเป็นเทคโนโลยีที่เรียกว่าย่อยสลายได้เองใน12ชั่วโมงเฮ้ยรู้ไหมว่าเครื่องสำอางออร์แกนิกของเราเนี่ยไม่ว่าจะเป็นมูสรองพื้นนะคะแล้วก็แป้งอันนี้คือมูสกันแดดมูสรองพื้นปุ๊บอันนี้มูสแล้วก็แป้งหรือว่าตัวของบลัชเชอร์เองนะคะพวกเนี้ยย่อยสลายได้เองใน12ชั่วโมงคือเรียกว่าทาตอนเช้าเนี่ยก็อยู่กันยาวจนถึงเย็นเลยก็คือเอาพูดง่ายตอนเนี้ยเห็นแบบหน้าเนี่ยปะยังไม่ได้ทาแป้งเลยนะยังไม่ได้เติมแป้งเลยยังไม่ได้อะไรแต่อย่างใดมาถึงปุ๊บกลับมาถึงปุ๊บไลฟ์ปั๊บเลยแล้วก็ถ้าคนที่ได้ลองใช้แล้วนะนิมอยากให้แบบเนี่ยพอก่อนนอนลองเอาสำลีนะชุบพวกโทนเนอร์หรืออะไรก็ตามเช็ดทำความสะอาดคุณจะเห็นได้ว่าคราบเครื่องสำอางมันแทบจะไม่เหลือคือมันเหลือน้อยมากดังนั้นเนี่ยเมื่อคุณทำความสะอาดไม่หมดนะคะหมายความว่ามันไม่อุดตันเนมเองนะเป็นคนหนึ่งที่แบบบางทีกลับบ้านมาเผลอหลับไงก็ไม่สกปรกนะบอกก่อนแค่ปวดหลังไงแค่เมื่อยหลังแค่อยากจะพักนึกออกปะจะพักไปพักมาลืมตามาทีเช้าแล้วคือพอเช้าปุ๊บหน้าเนอร์ไปหมดเลย
นะคะหน้าคือมันระเหยเขาเรียกนะมันย่อยสลายไปหมดแล้วก็จะเหลือแค่บริเวณคิ้วกับอายไลเนอร์หรือบางทีมีมาสคาร่านั่นแหละตรงเบ้าตาที่มันไม่ได้ย่อยสลายไปเพราะว่าเราคือเครื่องสำอางของอันอื่นเราไม่ได้ทำงานเราก็ต้องใช้ของคนอื่นเขาไม่ได้ทำตัวย่อยสลายตรงกลุ่มนี้มานะจ๊ะจบเรื่องของสัญลักษณ์นะคะต่างๆที่อยู่ข้างกล่องไปแล้ว